แม่โคเกล็บเกล็บก็คนขับเจ้าทางอย่าถือโทษโกรธเอาก็คนขับแบ็คโฮเก็บเปลือกหอยเอาไว้หวังจะเอาไปฝากลูกเมียของเขาพอตกกลางคืนเห็นคนนุ่งขาวมาบอกให้เอาเปลือกหอยไปคืนบอกว่าเปลือกหอยนั้นมีเจ้าของคนอื่นมาจองไม่ได้ยาฟื้นรุ่งเช้าจึงเอาเปลือกหอยมาคืนแล้วหยิบยื่นให้พระทองกลึงรถแบ็คโฮก็ซ่อมเสร็จสิ้นสามารถขุดดินได้ไม่พลันพึงนะฝนตกลงมาฟ้าร้องเอ็ดอึงก็ไม่คำนึงทำงานต่อไปได้พบเปลือกหอยมหาศาลคนพระ อ้าวต่อเลย